สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวชุติมาบุญมีเลขที่28สาขาพละศึกษาวันนี้จะมาแนะนำสัญลักษณ์ของผู้ตัดสินบาสเกตบอลค่ะการการหยุดเวลาทำฟาวล์นาฬิกาเริ่มเดินการแสดงการนับ1 2พยายามยิงเป็นผลสำเร็จการเปลี่ยนตัวและขอเวลานอกการเปลี่ยนตัวการขอเวลานอกคือการแจ้งให้ทราบการยกเลิกคะแนนการยกเลิกการเล่นการแสดงการนับทิศทางการเล่นการสื่อสารการตั้งนาฬิกาใหม่บอลออกนอกสนามลูกกระโดดการผิดระเบียบการพาบอลเคลื่อนที่เลี้ยงบอล2 หนพาลูกบอล3 วิ5 วิ8 วิ24 วิ24 วิลูกบอลกลับสู่แดนหลังลูกบอลโดนเท้าชนิดของการฟาวล์การดึงการสกัดกั้นการผลักการใช้มือเหนี่ยวรั้งการใช้มือผิดกติกาการชนขณะมีลูกบอลการปะทะการโอบกอดการใช้ศอกการตีศีรษะการฟาวล์โดยมีการครอบครองบอลการฟาวล์อยู่ในขณะยิงประตูการฟาวล์อยู่ในท่าไม่ยิงประตูการฟาวล์ชนิดพิเศษการฟาวล์คู่การฟาวล์เทคนิคการฟาวล์ผิดวิสัยการฟาวล์เสียสิทธิ์หลอกว่าโดนฟาวล์การล้ำเส้นสมมุติการขอดูภาพซ้ำหลักการฟาวล์ที่ไม่มีการโยนโทษหลักการฟาวล์โดยทีมครอบครองบอลการโยนโทษ1การโยนโทษ2
การโยนโทษ 3การดำเนินการโยนโทษโดยผู้ตัดสินนำการโยนโทษ1 ครั้งการโยนโทษ2 ครั้งการโยนโทษ3 ครั้งการดำเนินการโยนโทษโดยผู้ตัดสินตามและกลางโยนโทษ1 ครั้งโยนโทษ2 ครั้งโยนโทษ3 ครั้งการแสดงการนับหมายเลขของผู้เล่นนะคะ0 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99